สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ผมมาเยี่ยมหม่อนนะครับพาตัวเล็กมาเยี่ยมหม่อนคือถ้าอย่างผมเนี่ยเขาเรียกอุ้ยเนาะผมเรียกอุ้ยแต่ว่าอย่างตัวเล็กเนี่ยจะเรียกว่าหม่อนนะครับคือเป็นยังไงเดียวเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับทางภาคเหนือเขาเรียกหม่อนเนาะ คืออำเภอแม่วางเนี่ยช่วงเดือนที่แล้วนะครับโดนพายุลูกเห็บอย่างหนักเลยนี่ครับดูร่องรอยนะครับดูร่องรอยนี่กระเบื้องนะครับคือนี่เศษกระเบื้องที่โดนพายุลูกเห็บกระหน่ำนะครับที่ถ้าเป็นกระเบื้องแบบนี้ครับไม่เหลือครับนะครับนี่ครับแตกหมดเลยครับเป็นรูหมดเลยครับทะลุหมดมันลูกใหญ่ครับลูกเท่าไข่ไก่นะครับเป็นพายุลูกเห็บที่ลูกใหญ่มากครับลูกเท่ามะนาวเนี่ยครับเท่ามะนาวเท่าไข่ไก่เท่าไข่โลกกระทาเนี่ยประมาณเนี้ยลูกใหญ่มากเลยกระเบื้องถ้าเป็นกระเบื้องซีแพคนี่อยู่ได้ครับไม่เป็นไรถ้ากระเบื้องแบบเนี้ยกระเบื้องร้อนอย่างนี้ครับแตกหมดแล้วนี่คือร่องรอยหรือซากที่มันเหลืออยู่นะครับที่โดนพายุลูกเห็บเมื่อไม่นานมานี่ครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่ายังไงเดี๋ยวต้นเดือนมกราเนาะไม่ใช่เดือนที่แล้วครับเดือนนี้ครับนั่นแหละยังร้อนแตงเลยต้นเดือนมิถุนาต้นเดือนมกรา63นะครับต้นพายุลูกเห็บกระหน่ำอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนี่ก็คืออันนี้คือเป็นกระเบื้องซีแพคนะครับกระเบื้องซีแพคไม่เป็นไรแต่ก็มีร่องรอยที่โดนลูกเห็บเขาขาวเห็นไหมกระเบื้องซีแพคในเก่าๆมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรมันจะเป็นตะไคร่น้ำจับนะครับโดนกระเบื้องโดนพายุลูกเห็บมันทำให้เป็นขาวๆเป็นจ้ำๆนะครับเป็นจุดๆจุดขาวเพราะว่ามันโดนลูกเห็บตกใส่ลูกเห็บก้อนใหญ่มากเลยทีเดียวลูกเท่าไข่ไก่เท่ามะนาวนะครับนี่ก็ข้างหลังนี่ก็เปลี่ยนกระเบื้องใหม่นะครับครับเพราะในรังมันเมียนอ่ะครับนี่ครับถ้าเป็นอย่างอันนี้ครับเมทัลชีทนี่ก็ยังอยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรแต่ก็บุบอยู่นะครับบุบเสียหายแต่มันก็ไม่ทะลุนะครับคือว่ามันก็เสียรูปทรงนะเมทัลชีทแต่ก็ไม่ถึงกับแตกไม่ถึงกับทะลุอยู่ได้อยู่แต่มันก็เสียรูปทรงนะครับมันแบบเป็นตะบุ่มตะป่อมนะครับเป็นบุ๋มบ่ำนะครับคนมานี่แล้วคนมานี่ก่อนครับมานี่ก่อนนี่ก่อนแล้วนี่ครับนั่นน่ะเนี่ยก็บีบแต่ใส่ไหมมาเลยครับนี่ครับต้นลำไยครับแถวนี้มีแต่ต้นลำไยเท่านั้นนะดูใบลำไยมันโดนลูกเห็บครับใบขาดหมดเลยครับโอ้โหสุนัขเห่านี่ครับใบมันโดนลูกเห็บครับใบขาดวิ่นหมดอะเสียรูปทรงหมดเลยโอ้หมามันเห่ามันจะเข้าบ้านมันไม่กล้ามาเห็นคนแปลกหน้านะครับนี่ครับนี่คือเจ้าของบ้านนะครับนี่เจ้าของบ้านที่โดนลูกเห็บนะครับเจ้าของบ้านที่โดนลูกเห็บครับเป็นหม่อนนะครับหรืออุ้ยนะครับทางภาคเหนือเขาเรียกอุ้ยนะหม่อนฮะเป็นอันหม่อนกำลังล้างมะกอกอยู่บักกอกทางเหนือเขาเรียกมะกอกสัมผัสอุ้ยแหละอุ้ยหัวก็อุ้ยอยู่ไหนว่าอุ้ยลบอยู่อยู่ปืนเตียงอีอ่ะเตียงอะปืนเตียงอยู่ย่อยมันลุกไปลุกมาเก่งใหญ่ก่อนเดินโผล่ไปโอ้มากะเหรอจะเท่ามะกอกนะครับเท่ามะกอกกันเนาะใหญ่หรือมะกอกนี่ก่อนใหญ่กว่ามะกอกอีกโอ้ใหญ่หรือมะกอกนี่ก่อนนี่มึงนี่โอ้โหมันดึงอันอย่างพ่ออาจารย์อาผู้บุ้มพูดไอ้ข้างหลังน่ะไอ้ต้นใบนั่นน่ะมันเป็นหูไม่อีนี่มันเลยโอ้น่าหัวมันก่อนหัวกันนอนนะไหนนอนนเนี่ยหัวกอกก็น้อยอยู่กันเลยก็คุยเรื่องนี้โอ้ไข่เท่าไข่ห่านเนาะโอ้มันดึงอันโอ้หมดนี่ไม่หลบมันโบบ่ะรอมันมานะเย็นหมดอ่ะชื่อยังนะอุ้ยแม่กุ้งอย่างเดียวกุ้ง
งอย่างนี้ อุ้ยบอกว่าใหญ่กว่าไข่ห่านเนี่ยแต่ใหญ่กว่าไข่ไก่นะครับเท่าไข่เป็ดนะครับไข่ห่านอ่ะใหญ่ใหญ่ก็มะกอกเลยนะครับนะ น้อยมันแค่เนี้ยโอ้ โอ้โหไข่ห่านนะครับ เพราะเรามีไอ้หมูมีล่ะจ่อก็เตือนจ่อดีขนาดนั้นเนาะ บ่มีละมันได้ละเห็นมันน้อยบอยมันดูร้อยเดี๋ยวถ้าเกิดมันเนาะแล้วบอย ไป มัน ไกลเหนือไอ้วิว กึ่งท่อนกึ่งตู้ท่อนบอยมัน ไกลเหนือ กึ่งตู้บดี มันนี่เป็นยังไง ไอ้เนี้ยมันนี่อย่างหอย โอ้อันนี้มาเยี่ยมบ้านเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยมาเยี่ยมบ้าน ปักหวาน อันนี้มันหนีออกจากบ้านไปครับไอตัวเนี้ยครับ มันหนีออกจากบ้านเลยป่ะ หนีออกจากบ้าน ตอนนี้มันกลับมาเยี่ยมบ้านแล้ว มันนี่อย่างมันดูแบบ มาดมดูไข่ ชื่อบ้านอย่างก็หมู่บ้านอย่างก็อุ้ย ไม่ประทาน ไม่แขกประธาน ปอกต้อย แพะประธานปอกไต ปอกต้อย อำเภอแม่วาง เขาไม่วาง จังหวัด แต่ว่าเชียงใหม่ เดี๋ยวเชียงใหม่ กระโบนนี่ก่อนโบนต้องปีจ้ะ ก็คุยไอ้วิว มันต้องปี เดี๋ยวพาไปดูใบต้นลำไยนะเดี๋ยวพาไปดูต้นลำไยนะครับ ที่ต้นลำไยที่โดนลูกเห็บนะครับ โอ้นี่ครับต้นลำไยใบลำไยครับโดนลูกเห็บเป็นรูหมดครับเนี่ยขาดวิ่นหมดอ่ะอันนี้เขาเรียกเป็นปะก้อมปะแก้มนี่ครับต้นลำไยโดนพายุลูกเห็บนะครับใบขาดหมดอะเสียหายหมดเลยโอ้โหมันใบมันร่วงเต็มหมดนะครับเพราะว่าโดนลูกเห็บตกใส่นะเห็นอุ้ยบอกว่าลูกเห็บเนี่ยใหญ่กว่าไข่ไก่ว่างั้นนะน่าจะไข่ห่านนะเพราะว่า ลมต่าง สุดยอดเลย ๆนู่นน่ะ วันนี้กำลังทอดเฟรนช์ฟรายเลยครับ บอยมันมีน้อยบุ่นกบขวางเอาไปเขาเอามาโกงบ้านนี่มันจะมาโกงนี่จะมาอุ้ยเจ็บกบก็ใส่แล้วก็เขาหัวฟอยนี่กะงามเลยเนาะเขาฟอยมางามเลยอย่างนี้ได้ ไปยังไม่กับเป้าทำงานเนอะ อันนี้เป็นจะฟอยเขาอันนี้เป็นจะฟอย ทางกลางกับเขาลือ เดี๋ยวไปพาไปดูสวนลำไยนะครับดูสวนลำไยของอุ้ยที่โดนลูกเห็บกระหน่ำนะครับดูใบขนาดใบกระท้อนนะครับต้นกระท้อนเนี่ยดูใบนี่ครับมันโดนลูกเห็บนะกรอบหมดเลยนะตายแล้วครับดูใบมันนะใบกระท้อนนะครับโดนลูกเห็บดูครับเนี่ยเป็นช่องๆนะครับเนี่ยดูลักษณะของใบกระท้อนนะครับมันดูลูกเห็บครับดูแหว่งไปหมดเลยขาดหมดเลยนะครับดูร่องรอยอ่ะ ก็วุฒ สุดยอดเลย ก็วุฒ ครับโอ้รุนแรงมากครับลูกเห็บปีนี้รุนแรงพายุลูกเห็บรุนแรงมากเลยช่วงก่อนปีใหม่นะครับเมื่อกี้ถามอุ้ยแล้วเขาบอกว่าช่วงก่อนถึงปีใหม่นะครับโดนลูกเห็บนี่ว่าฉลองปีใหม่เหมือนกันฮะนี่ครับกระเบื้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยไอซีแพคไม่เป็นไรซีแพคส่วนกระเบื้องรอนเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยดีที่ทางการก็ช่วยนะครับทางการเขาบริจาคกระเบื้องให้แล้วก็เขาก็มามุงให้ด้วยครับมีเจ้าหน้าที่เขามามุงให้ ไอ้ไก่กินได้เทศบาลบุ่น เทศบาลเหรอสวนลำไยทั้งนั้นครับแต่นะอำเภอแม่วางเราไปดูเป็นฝ่ายดีกว่าโอ้เอามังกรทองมาเที่ยวครับวันนี้ ดาก มังกรทองมาเที่ยวไม่วางวันนี้ดูเฟรนช์ฟรายเลยรสชาติเป็นไงบ้างชิมยังเจ๊
ชิมแล้วมันนุ่ม อร่อยไหม มะนาวเราเอามะนาวมันหวาน ชิมดูดิ มะนาวปีไปเลย เดี๋ยวชิมเฟรนช์ฟรายก่อนนะครับทอดเอง โอ้ไม่เล่นเอาโต๊ะเส้นสีนะ เอาไว้ไม่ค่อยขอ นี่มันถึงบ่าวถูกพูดจริงๆข้าวลำแบบนี้มันเรียกว่าหมูอ้วนนิดหน่อยแล้ว เฟรนช์ฟราย อ้วนมาหน่อยนี่หมดเป๊ะแล้วนี่ชาวชีโพกแล้วเนี่ยน้ำหนักอ่ะ เดี๋ยวตามอุ้งหยอดละ กันหมอนไปมาคุยมันผมมันใส่อะไรของนอนใกล้ละ ไม่ได้ ไว้เหลืองพวกอะไรนี่มันกอดมือแม่มันถึงมันกอด ตูดพอเนี้ย ฮะ ทองท อะไร องหลวงพ่อเงิน มันเข้าเงินนี่ ฮะดูอะไร ทองหลวงพ่อเงิน ถอดมันเอาให้ได้ดี นี่ครับดูหลังคาครับดูหลังคาที่มันโดนลูกเห็บอะก็ลองคิดดูว่าลูกเห็บมันลูกใหญ่ขนาดไหนครับหลังคามันถึงเป็นรูขนาดนี้ครับดูเลยไอ้ยากระเบื้องรอนนี่คือเสร็จหมดเลยอยู่ไม่ได้เลยนี่ครับดู นี่เป็นกระเบื้องรอนนะครับ กระเบื้องที่จะอยู่ได้ก็คือกระเบื้องซีแพคนะครับซีแพคโมเนียครับอยู่ได้ แล้วกระเบื้องที่หนาๆที่เป็นปูนเป็นซีเมนต์นะครับ กระเบื้องซีเมนต์หนาๆนะอยู่ได้ครับถ้ากระเบื้องรอนอย่างนี้ไม่ได้ครับดูรูเลย ถ้าบ้านไหนมุงด้วยกระเบื้องนี้ทั้งหลังนะครับ เสร็จเลย บ้านเปียกหมดทั้งหลังนะครับ อยู่ไม่ได้ครับ แล้วคนที่หลบไปอยู่ไหนต้องอยู่ใต้เตียงอย่างเดียวเนาะหลบใต้เตียงเดียวครับ ดูเลยโอ้โหลูกใหญ่จริงๆครับดูเลยนี่คือเป็นที่ยังไม่ได้เปลี่ยนหลังคานะครับดูรูครับดูรูโอ้โหนี่ครับ อันนี้เป็นบ้านหลังเก่าเนาะไม่ได้มีใครอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เปลี่ยนหลังคาก็เลยปล่อยมันเป็นอย่างเงี้ยส่วนบ้านหลังเนี้ยครับเขาอยู่หลังนี้แล้วก็ เป็นกระเบื้องซีแพคแต่ก็มีรอยจุดดำด่างๆที่เป็นร่องรอยของลูกเห็บนะครับมันตกลงมาใส่เนี่ยส่วนหลังนี้ก็เป็นบ้านเก่าไม่มีใครอยู่แล้วครับก็เลยปล่อยไว้ดูร่องรอยครับเนี่ยครับสุดยอดจริงครับโอ้โหลูกเห็นเจ้าของบ้านบอกว่ามันลูกใหญ่กว่าไข่ไก่เหมือนกันนะไข่ไก่ยังว่าเล็กอยู่นะเหมือนกันอาวุธ ครับวันนี้ผมจะต้มกาแฟแบบโบราณนะครับต้มกาแฟตอนเที่ยงนะครับอยากกินกาแฟก็เลยต้องใช้แบบเนี้ยครับแบบดั้งเดิมเนาะบรรยากาศได้เลยทีเดียวง่ายๆครับง่ายๆพอดีว่ามันไม่มีกระติกน้ำร้อนครับก็เลยต้องต้มแบบนี้อยากกินกาแฟยามบ่ายไม่มีกระติกน้ำร้อนก็เลยต้องใช้วิธีแบบโบราณก่อไฟเลยอ๋อมันวางยาวกันนะควันขโมงเลย เดี๋ยวก็ร้อนละควันขโมงแล้วครับผม
โอ้ฟืนหล่นละเขาไม่ดูนะอวยอ่ะโอ้โหเริ่ม ก็อุ้ยกินเฟรนช์ฟรายครับ อุ้ยกินทอดกินเฟรนช์ฟรายฮะกินอาหารฝรั่ง ลูกตา ปี เนี่ย นี้อายุเท่าไหร่ล่ะ 73 73เนาะ อุ้ยบอกตื่นเต้นมากตอนลูกเห็บตกนะครับล่นไปล่นมาวิ่งไปวิ่งมาในบ้านในบ้านนะครับ ก็นี่ยังโดน mà nó không tẩy mà nhở thì nó phạt rồi về nó cho nó cụ nè nó cụ mà thọc này cái ạ mà ra giờ nó cụ mà nó hiện thọc còn mới được nhiều mà nó đâu bây giờ hả rồi đâu mà hả ว่าทำรายการนั้นทีวีหาก็ถ่ายวิดีโอหา เอาคนนี้ก็ YouTube โอ้โหเขาพอเนาะ กำลังสัมภาษณ์อุ้ยอยู่สัมภาษณ์อุ้ยสัมภาษณ์มอนอยู่นะสัมภาษณ์มอนอยู่ครับมอนครับมอนกินเฟรนช์ฟรายอ่ะเดี๋ยว โกน แหมอุ้ย มาละผมเอาคืนเลยนะหลายหนึ่ง ดูมอนอุ้ยกินเฟรนช์ฟราย ดังดีอ่ะดังดีอ่ะ อุ้ยกินเฟรนช์ฟรายครับ เจ้าดีอุ้ยอย่างนี้อุ้ยยอดอ่ะ อุ้ยยอดแม่บางอุ้ยยอดแม่วางครับ ช่วยได้ช่วยบอด น้ำน้ำจะได้ก็ ครับ ไปเจ๊ เจ้าเจ๊ บูดอยากไป ไปไหนครับไปไหน ไปพอปุ้น น้ำน้ำมีเจ้าเจ๊ พอยังครับ ไป พอใบกะ ต่ำลงไปเนี่ยนี่มายองบนขนาด ได้ป่ะพี่ทานอารมณ์ ดูทอดเฟรนช์ฟรายครับ ไอ้ยังต่ำไหม เจ้ากะโลเนี่ยมันต่ำลงไปคิดเอว อุ้ยเขาจังหนังดังหลังคาขนาดต่ำไอ้หลังคาประดอมนะ ปกติกินเฟรนช์ฟรายเราต้องไปกินในแมคโดนัลล์นะครับหรือไม่ก็ KFC นะแมคโดนัลล์อ่ะหรือไม่ก็เบอร์เกอร์คิง ดำมีน่ะ คือบะบงเนาะ อีอันเอาแจงปุ้นอ่ะ ไอ้กินก่อนจิ้มพออร่อย โอ้บัดแต่หัน อร่อยอะไร ใส่เกือบทั้งปิ่นมะ เอ๊ะ ยูด้วยมอนบอ เอาวันนี้ตัวอะไรเนี่ยเบลมาดูสิ แต่บูดรังมันเนียนนะ วันนี้เขาเรียกตัวอะไรเนี่ยโอ้โหบินกันแบบสนุกสนานมากเลยโอ้ตัวมิ้นใช่ไหมเนี่ยมิมใช่ไหมโอ้โหอยู่ข้างในเนี่ยเยอะมากเลยนะเอาเดี๋ยวพาไปดูต้นอะไรนะครับ ต้นกระบองเพชรยักษ์ดูมันใหญ่ขนาดไหนนะดูเลยนี่ครับต้นกระบองเพชรนะครับสูงมากเลยเดี๋ยววิวลองไปยืนตรงนี้นะลองมายืนตรงนี้ครับยืนข้างๆเนี่ยลองยืนดูว่า ยืนไกลมัน ลองยืนใกล้ๆเดี๋ยวยืนใกล้ๆดู แหลม ดูซิว่ามันสูงขนาดไหนนะ บูด กับ มันสูงใหญ่ กระบองเพชรยักษ์กระบองเพชรยักษ์ครับสูงมากครับโอ้โห กะหมอนรดน้ำมันใหญ่ขนาดน่ะ โอ้มันน่า ไหนที่จอบรดน้ำมัน ต้น ใหญ่อะ ต้นขนาดนี้มันน่าจะอยู่ในทะเลทรายนะครับในทะเลทรายซาฮารา พอบูดแต่เปิดเมียนเตียนขึ้นข้ามด้วยนะ ฮะ แต่เปิดเมียนที่ขึ้นข้าม ครับ